บอบบี้อาร์ชาแนลอาร์เดลิเวอรี่สตูดิโอสวัสดีทุกคนนะคะอ้าวทำไมไม่ติดล่ะปิดไฟไปแล้วไม่ใช่หรอเฮ้ยเฮ้ยทำไมวะบอบบี้อาร์ชาแนลอาร์เดลิเวอรี่สตูดิโอสวัสดีทุกคนนะคะเอาใหม่เมื่อกี้อยู่มือไปโดนปุ่มอะไรก็ไม่รู้ดิฉันจะมารีวิวชีวิตของดิฉันไม่ใช่จะมาพูดถึงเรื่องการใช้ชีวิตในเมืองนอกแล้วก็แม่บ้านฟูลไทม์อย่างเราหลังจากที่ลูกไปโรงเรียนแล้วทำอะไรบ้างแต่ว่าตอนนี้นี่วันนี้เอาเป็นว่าคือถึงเวลาที่จะต้องขับรถไปรับลูกแล้วตอนนี้ก็ได้มาจอดที่ข้างๆโรงเรียนลูกแล้วเวลาประมาณนี้ก็อยู่ที่บ่าย3ลูกเลิก3 โมงกว่าก็เลยต้องมาก่อนเพราะว่าเดี๋ยวรถมันจะติดนะคะชีวิตแม่บ้านในต่างแดนก็ไม่ได้มีอะไรมากมายก็ยังเหมือนกับชีวิตที่เมืองไทยคือทำกับข้าวดูแลลูกสามีเตรียมลันช์บ็อกซ์แล้วก็ช้อปปิ้งซื้ออาหารการกินนอกจากการจัดเตรียมของใช้ในบ้านทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะช้อปปิ้งซื้อของก็ต้องเตรียมเรื่องการสอนการบ้านลูกซึ่งภาษาอังกฤษเนี่ยเราก็ไม่ใช่เป็นภาษาแม่ของเราแต่ว่าเราก็จะต้องฝึก ช่วงนี้โดนลูกเบรกบ่อยเพราะว่าเขาเริ่มจะออกเสียงเป็นคนที่นี่นะคะเขาเกิดที่นี่เขาก็จะเรียนรู้กับภาษาอังกฤษมากกว่าเราเนาะแล้วก็เขาไปโรงเรียนเขาใช้ทุกวันเรามาอยู่ที่หลังไม่ได้หมายความว่าเรามาอยู่ที่หลังเราคือหมายความว่าคือเราเนี่ยไม่ได้เกิดที่นี่แล้วเราก็ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาพื้นเราใช้ภาษาไทยเป็นภาษาพื้นแต่ว่าพอเรามาอยู่ที่นี่เราก็มีภาษาอังกฤษบ้างภาษาไทยบ้างปะปนกันในเรื่องของการออกเสียงภาษาอังกฤษเนาะจะให้เราเป็นเหมือน native speaker ก็คงจะไม่ได้เพราะเราไม่ได้เกิดที่นี่เราไม่ได้ born to be หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ whatever แต่คือเราก็ที่จะพยายามเนาะที่เราจะต้องรู้ความหมายแล้วเราก็จะได้มาสอนการบ้านเขาได้แต่สิ่งหรืออะไรหลายสิ่งหลายๆอย่างนะถามอันนี้เป็นมาจากประสบการณ์จากบ้านเรานะบ้านอื่นเราไม่รู้แต่บ้านเราเนี่ยเราเน้นให้ลูกอ่านหนังสือค่อนข้างเยอะนิดนึงคือตอนเล็กๆเนี่ยพาเขาไปห้องสมุดค่อนข้างบ่อยพอมีลูก3 คนพอคนโตไปห้องสมุดบ่อยเขาชอบเขาก็จะอ่านหนังสือบ่อยไอ้คนที่2ก็ตามไอ้คนที่3ก็ตามมันก็เลยจะง่ายในการให้ลูกอ่านหนังสือทีนี้เขาก็จะรู้คำศัพท์เยอะมากโดยที่บางทีเราไม่ได้สอนเขาเลยนะไม่ได้สอนไม่ได้อะไรแต่ที่มันจะมาพูดวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดว่าเด็กไทยในต่างแดนไม่พูดภาษาไทยจะทำยังไงดีลูกไม่พูดภาษาไม่ใช่ภาษาอังกฤษลูกไม่พูดภาษาไทยทำยังไงดีสำหรับบ้านเรานะเราจะมีกฎในบ้านก็คือให้พูดภาษาไทยกันแล้วลูกเราคือก็คือที่นี่นะคะเขาก็ที่ซิดนีย์เนี่ยเขาก็จะมีกลุ่มคอมมูนิตี้มีโรงเรียนไทยมีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแต่ก่อนเราจะพาลูกไปทุกวันอาทิตย์แต่พอดีเพราะพักหลังเนี่ยเราไม่ได้พาลูกไปเนื่องจากด้วยหลายๆประการคือย้ายบ้านติดงานอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างสิ่งที่เราทำได้ก็คือเราซื้อหนังสือมาเป็นภาษาไทยแล้วเราก็อ่านให้ลูกฟังแต่มันก็ไม่ได้บ่อยมากเพราะว่าด้วยความที่เรายุ่งเรื่องงานเราทำบิสเนสสามีก็ทำงานกลับมาค่อนข้างเหนื่อยแล้วก็ตอนนี้โชคดีจะมีคุณยายมาเขาก็จะเล่านิทานเป็นภาษาไทยเด็กๆเขาก็จะชอบแล้วก็จะให้ซื้อหนังสือภาษาไทยมาหิ้วมาจากเมืองไทยก็เป็นภาษาไทยคุณยายเขาจะมีเรื่องเล่าให้เด็กๆฟังเป็นภาษาไทยอันนี้ก็ช่วยได้แต่ก็มีช่วงเผลอนะบ้านใครเป็นมั่งมีช่วงเผลอคือลูกแบบหันหลังไปคุยกันฟึ่งเป็นภาษาอังกฤษแบบเฮ้ยภาษาไทย please แม่ฟังไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะบอกเขาเราก็จะเตือนเขาคือเราจะพยายามเตือนเขาบ่อยๆให้เขาแบบว่ารู้สึกว่าเอ้ยเนี่ยเราอยู่ในบ้านเราต้องพูดภาษาไทยนะออกนอกบ้านเราค่อยพูดภาษาอังกฤษนะเขาก็จะพอนึกได้เขาก็จะพูดภาษาไทยอันนี้ก็คือที่เราคอยกระตุ้นเขาอยู่สม่ำเสมอคือพอได้ยินเขาพูดภาษาอังกฤษในบ้านเนี่ยเราก็จะคอยบอกเขาว่าไม่ให้พูดภาษาอังกฤษนะให้พูดภาษาไทย
บางคนเนี่ยกลัวบ้านหลายๆบ้านนะเราก็เข้าใจนะกลัวลูกพูดภาษาอังกฤษไม่ได้หรือว่ากลัวลูกจะมีปัญหาที่โรงเรียนพูดภาษาไม่ได้เข้ากับเขาไม่ได้ไม่รู้เรื่องว่าเขาสอนอะไรยังไงบอกเลยนะคุณไม่ต้องกลัวเลยอันนี้แบบจาก3 คนเลยนะอันนี้จากคุณแม่ลูกดก3 คนเลยเราคอนเฟิร์มยังไงลูกคุณพูดได้แน่นอนคอนเฟิร์มฟันธง บอกเลยนะไอสิ่งที่คุณกลัวคุณควรจะกลัวอะไรรู้ป่ะกลัวลูกแม่งไม่พูดภาษาไทยอ่ะเอาจริงอันนี้บ้านนี้กลัวมากเลยนะกลัวลูกแม่งไม่พูดภาษาไทยเพราะว่าคือลูกเนี่ยเขาคือมันเป็นสิ่งที่ดีถ้าเขาจะพูดได้ถึง2 ภาษามันก็ถือเหมือนว่าเขาก็ได้โบนัสเพิ่มขึ้นมาอีกถูกไหมแต่ว่าบางบ้านเขากลัวไงกลัวลูกมีปัญหาที่โรงเรียนพูดภาษาไม่ได้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราคอนเฟิร์มเลยว่าลูกพูดได้แน่นอนคือเด็กเนี่ยเขามีการรับรู้ได้แบบเร็วมากแล้วเขาแคชอัพได้เร็วมากเด็กพวกนี้คืออายุยังน้อยแต่ช่วงแรกอาจจะมีปัญหานิดนึงในเรื่องฟังหรืออ่านหรือเขียนอาจจะช้ากว่าเด็กที่แบบภาษาเดียวนะคุณก็ต้องทำใจเพราะว่าเขาได้ถึง2 ภาษานะช่วงแรกเนี่ยมันอาจจะช้าหน่อยเขาคิดคือเขาต้องประมวลผลนิดนึงคุณไม่ต้องไปวอลลี่เลยนะอันนี้คอนเฟิร์มนะพี่คอนเฟิร์มนะลูกคุณได้แน่นอนก็เราเป็นคนไทยเนาะเราก็อยากให้ลูกเราพูดภาษาไทยพูดภาษาบ้านเกิดพ่อแม่ได้พูดกับตากับยายกับปู่กับย่าอะไรเงี้ยพูดได้พูดกับคือพูดใครกับเมืองไทยลูกพูดภาษาไทยได้เขาก็เอ็นดูลูกเราหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เราก็ยังคิดอยู่ว่าภาษาไทยเนี่ยมันเป็นภาษาบ้านเกิดเราก็อยากให้เราพูดได้ให้ลูกเราพูดได้ที่เรามาพูดแล้วที่เรามาทำคลิปนี้นะคือรวมๆโดยรวมๆแล้วเนี่ยมีหลายบ้านที่ค่อนข้างจะวอลลี่คือเขากังวลว่าลูกไม่ยอมพูดภาษาไทยจะทำยังไงดีที่เราแนะนำก็คืออ่านหนังสือแล้วพูดภาษาไทยกับเขาให้บ่อยมากที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้แล้วเวลาเขาพูดภาษาอังกฤษนะคุณก็จะคอยเตือนเขาคอยกระตุ้นเขาอะไรอย่างเงี้ยคือจะคอยบอกให้เขากลับเข้ามาคิดเป็นภาษาไทยนิดนึงมันอาจจะย้ำคิดย้ำทำนะแต่คือมันก็ช่วยได้อย่างลูกชายคนโตของเราเนาะเขาก็ไปเรียนโรงเรียนไทยช่วงซัมเมอร์อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ชมลูกตัวเองนะแต่คือทุกปีเลยนะเขาจะได้ใบ certificate จากโรงเรียนว่าเขาเป็นคนใช้ภาษาไทยได้เคลียร์แล้วก็พูดชัดถ้อยชัดคำก็เราก็ดีใจนะเอานะตอนนี้นะคือเขายังพูดชัดถ้อยชัดคำแต่ต่อไปเราก็ไม่รู้ว่าไอ้วิธีที่เราใช้เนี่ยมันจะเวิร์กไหมหรือว่าแต่เราคิดว่าคงต่อไปมันก็คงจะต้องมีการปรับเปลี่ยนตามอายุของเขาอะนะเวลาที่เขามีเพื่อนมีอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องพาเขาไปสังคมไทยเยอะหน่อยหรือว่าเจอแฮงเอาท์กับคนไทยด้วยกันค่อนข้างเยอะเขาจะได้รู้สึกใช้แล้วก็มีความรู้สึกเหมือนมีอะไรเขาเรียกความคิดเข้ามาในสมองให้มันเป็นภาษาไทยอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนไปตามอายุของเด็กเนาะก็อันนี้มาบอกเล่าในประสบการณ์ของเราณปัจจุบันนะสุดท้ายนี้และสุดท้ายอีกก็มาแชร์ประสบการณ์ดีๆเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับคนไทยในต่างแดนด้วยกันนะคะถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยถ้ามีอะไรแนะนำหรือว่ามีข้อคิดดีๆอะไรที่คิดว่ามันเป็นแนวคิดที่ดีเรายินดีรับฟังนะคะใส่เข้ามาในคอมเมนต์ข้างล่างเลยแล้วเราจะมาทำเป็นคลิปวิดีโอให้เผื่อบางคนชอบฟังมากกว่าที่จะชอบอ่านบางคนไทยไม่ชอบอ่านไงคนไทยชอบฟังมากกว่าเราก็มีภาพสวยๆหน้าดิฉันสวยๆมาให้คุณชมนะคะ ว่ากันไปนั่นโอเคแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะกับเรื่องราวดีๆที่ Barbie Art Channel จะนำมาฝากวันนี้ Barbie Art Channel Art Delivery Studio ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ